ไม่มีทำไมพี่กระจอกแท้เลยว้าวว้าวทำไมพี่กระจอกแท้นี่รู้มาเลยนะครับอันนี้คือคนที่ยังไม่ทันได้ปะแป้งนะครับเนี่ยตายังรอแต่มาดูคนรอที่แท้จริงไอ้ยะพี่ขอบุหรี่มวนครับมาจากไหนเนาะนี่ดูอีกคนครับผมแต่ละคนรอสุดคือคนนี้ครับผมใสเลย